สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปุยเมกสเตอร์ค่ะเย้ ช่วงก่อนหน้านี้งานเยอะมากทุกคนก็เลยห่างหายกันไปนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะกลับมาแล้วนะคะฉะนั้นกลับมาคราวนี้นะคะคัมแบ็กด้วยการทำ50 fact about me ดีกว่านะคะจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะคะว่าเป็นใครยังไงมาจากไหนเผื่อคนที่ดูอยู่ทาง YouTube เนี่ยไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะคะโอเคเริ่มนะคะ50 fact about me นะคะรู้จักปุยเมกมากขึ้นนะคะข้อแรกนะคะชื่อปุยเมกนะคะชื่อจริงชื่อว่านภศร วิรยุทธวิไลนะคะข้อ2นะคะก็ปุยเมกนะคะเกิดวันจันทร์ที่20 มกรานะคะ2540นะคะปัจจุบันตอนนี้ก็อายุ25 ปีนะคะแล้วก็ปุยเมกเกิดที่โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้านะคะคุณพ่อเนี่ยเป็นหมอนะคะส่วนคุณแม่เนี่ยเป็นพยาบาลนะคะตอนเด็กๆเราใช้ชีวิตอยู่ที่ ICU ก็คือเราเป็นลูกคนเดียวใช่ไหมเวลาคุณแม่ไปทำงานตอนที่เราปิดเทอมอย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบไม่มีใครอยู่บ้านเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่ก็เลยพาไปอยู่ที่ทำงานด้วยก็คือคุณแม่เป็นพยาบาลอยู่ใน ICU ที่โรงพยาบาลภูมิพลนะคะก็ไปวิ่งเล่นอยู่ในนั้นตั้งแต่เด็กๆข้อ7นะคะโรงเรียนที่เราเรียนนะคะก็คือเราเรียนที่โรงเรียนฤทธิยวรรณาลัยนะคะอยู่แถวดอนเมืองแต่ว่าได้เรียนแค่ตอนอนุบาล1กับอนุบาล2หลังจากนั้นก็ไปต่อที่โรงเรียนราชินีจนจบม.6 ค่ะข้อ8ก็คือปัจจุบันเรียนอยู่ที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะโรงพยาบาลราชวิถีค่ะตอนนี้ก็ปี6แล้วค่ะอีกไม่นานกำลังจะจบแล้วค่ะข้อ9นะคะเราถนัดข้างซ้ายนะคะมือซ้ายเป็นคนถนัดซ้ายทำอะไรก็มือซ้ายหมดช่วยผ่าตัดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือจะลำบากนิดนึงเพราะว่าอุปกรณ์ส่วนใหญ่เขาทำมาสำหรับคนถนัดขวาใช่ไหมแต่เราเป็นมนุษย์ถนัดซ้ายก็อาจจะต้องใช้เวลาทำความคุ้นเคยกับอุปกรณ์มากกว่าคนอื่นนิดนึงข้อ10นะคะเรามีแมลงวันไม่เรามีขี้แมงวันเดี๋ยวพูดยังไงให้มันดูดีวะเรามีขี้แมงวันแล้วกัน ขี้แมงวันก็ได้เรามีขี้แมงวันที่หน้า3 เม็ดนะคะนี่เรามีขี้แมงวันตรงนี้แล้วก็หาไม่เจอวะขี้แมงวันอยู่ไหนวะก็คือมีขี้แมงวันตรงนี้1ตรงนี้2ตรงนี้3นะคะข้อ11นะคะตอนเด็กๆนะคะเราเป็นคนผมหยิกค่ะไม่ได้เป็นคนผมตรงแต่ว่าพอโตมาก็อยู่ดีๆมันก็ตรงเองทุกคนแต่เราเคยโดนเรียกเข้าห้องปกครองด้วยนะตอนเด็กๆเพราะว่าพอตอนเด็กๆหัวหยิกใช่ป่ะแล้วเพื่อนคนอื่นเขาผมตรงกันเราก็แบบเฮ้ยอยากผมตรงบ้างอะไรเงี้ยก็ให้แม่พาไปยืดผมแล้วพอแม่พาไปยืดผมก็มาเปิดดูในคู่มือโรงเรียนสรุปผิดกฎโรงเรียนจ้าเขาไม่ให้ยืดผมจ้าก็เลยโดนเข้าห้องปกครองไปเลย1นะคะแล้วก็เรียกคุณแม่ไปพบด้วยแม่ก็เลยบอกว่าแม่เป็นคนพาไปทำเองค่ะคุณครูอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมถึงต้องมีกฎนี้แต่จริงๆเราก็ไม่ควรไปยุ่งกับผมเขานะข้อ12นะคะเราเป็นคนไม่กินผักไม่กินเผ็ดแล้วก็ไม่กินผลไม้นะคะแต่ว่าถ้ามันจะเป็นจะต้องกินมันอยู่ในอาหารที่แบบปนเยอะมากๆอย่างเงี้ยก็กินได้แต่ถ้าเป็นพวกถั่วงอกอะไรเงี้ยยังไงก็ต้องเขี่ยออกแบบผักมีกลิ่นอะไรเงี้ยกินไม่ได้เลยข้อ13นะคะเราไม่มีสีที่ชอบนะคะเพราะว่าก็คือเราจะชอบสีไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยขึ้นอยู่กับว่าของสิ่งนั้นเป็นอะไรและมันอยู่คู่กับสีอะไรแล้วมันสวยแค่นั้นตอบไม่ได้เหมือนกันว่ามีสีอะไรที่ชอบข้อ14นะคะเราเคยเฉียดตายทุกคนคือเราเคยน้ำแข็งติดคอ ตอนป.1 ตอนนั้นอยู่ที่บ้านอาม่าแล้วก็เหมือนคุณแม่ไปรับกับที่บ้านอาม่าแล้วคุณแม่นั่งคุยกับอาม่าอยู่แล้วเราก็เหมือนแบบอมน้ำแข็งอยู่แล้วก็กระโดดโลดเต้นไปมาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าแบบทำไมต้องกระโดดโลดเต้นไปมาทั้งที่ตัวเองอมน้ำแข็งอยู่จำได้ว่าความรู้สึกตอนนั้นคือเหมือนกระโดดแล้วอยู่ดีๆก็รู้สึกว่าน้ำแข็งมันพุบเข้าคอไปมันเป็นน้ำแข็งก้อนแบบที่อยู่ในช่องฟิตที่แบบตามบ้านทุกคนที่มันเป็นก้อนสี่เหลี่ยมๆแล้วก็ตอนนั้นหายใจไม่ออกเลยหายใจเข้าก็ไม่ได้หายใจออกก็ไม่ได้ก็เลยแบบไปบอกแม่แต่คือแบบเหมือนวิ่งไปสะกิดแม่แต่คือบอกไม่ได้ว่าน้ำแข็งติดคอเพราะว่าเวลาที่น้ำแข็งมันติดคอใช่ป่ะมันแบบมันจะไม่สามารถพูดได้เลยนั่นแหละน้ำแข็งติดคอข้อ15นะคะเราเป็นคนชอบฟังเพลงไทยนะคะจริงๆก็ไม่ได้ซีเรียสว่าแบบไม่ฟังเพลงต่างประเทศเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าถามว่าถนัดฟังอะไรมากกว่าจะชอบถนัดฟังเพลงไทยมากกว่าเพราะเป็นคนชอบฟังเพลงแล้วฟังความหมายไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วแบบความหมายที่เป็นภาษาไทยในเพลงอะไรเงี้ยมันทำให้เราอินได้มากกว่าข้อ16นะคะแล้วเราก็เป็นคนชอบแนวเพลงล็อกไม่บอกกับหน้าใช่ป่ะคือแบบเวลาที่เราบอกว่าเราชอบฟังเพลงสไตล์เพลงล็อกอะไรเงี้ยคนก็จะบอกว่าไม่เข้ากับหน้าเลยอะไรเงี้ยดูเป็นคนแบบน่าจะแบบชอบเพลง
ลงบอกว่าหวานๆอะไรอย่างงี้มั้ย ข้อ 17นะคะเราชอบดูหนังวิทยาศาสตร์นะคะไซไฟอะไรอย่างงี้ข้อ 18นะคะชอบดูการ์ตูนโคนันนะคะเป็นการ์ตูนที่สามารถดูได้ตั้งแต่เด็กยันโตทุกวันนี้ก็ยังสรรหาดูอยู่นะคะพยายามไปเปิดหาว่าตอนไหนที่แบบยังไม่ได้ดูอะไรเงี้ยแล้วก็ข้อ 19นะคะทุกคนน่าจะรู้ดีอยู่แล้วก็คือชอบสะสมมินเนี่ยนนะคะข้อ 20นะคะก็คือชอบกินทุกอย่างนะคะที่ใส่ทัฟเฟิลไม่ว่าจะเป็นอะไรมาก็คือใส่ทัฟเฟิลคือชอบข้อ 21นะคะชอบกินชามะนาวนะคะแต่ว่าชามะนาวที่กินเนี่ยต้องเป็นชามะนาวที่เป็นชามะนาวผงทุกคนคือจะเป็นชามะนาวที่แบบเป็นชาแดงแล้วเอามาใส่มะนาวอ่ะไม่ได้ใส่มะนาวแท้คือไม่ชอบเป็นมะนาวผงแบบเนสเล่อ่ะ ทุกคนแล้วเคยไปร้านที่ตลาดที่โรงพยาบาลเหมือนแบบถามแม่ค้าว่าป้าคะมีชามะนาวไหมป้าก็บอกว่ามีอันเนี้ยใช้มะนาวแท้เลยแล้วเราก็เลยบอกว่าอ๋อครับป้างั้นหนูไม่เอาก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือป้าเขาอ่ะขายชาที่เป็นชาแดงบีบมะนาวแต่เราไม่ได้ชอบกินแบบนั้นไงแล้วป้าเขาก็งงว่าแบบเฮ้ยใช้มะนาวแท้แล้วมันผิดอะไรวะทำไมไอเด็กนี่ถึงไม่กินสรุปก็คือเราชอบกินมะนาวปลอมนะคะ ชอบกินชามะนาวที่เป็นผงนะคะ22นะคะก็คือชอบกินไข่ทุกอย่างที่ไม่สุกนะคะถ้าเป็นไข่ต้มแล้วต้มมาแล้วสุกเนี่ยจะไม่กินแต่ถ้าเป็นไข่ต้มที่เป็นไข่ต้มยางมะตูมหรือว่าเป็นไข่ลวกอะไรเงี้ยหรือว่าไข่ดาวไม่สุกอะไรเงี้ยกินได้23นะคะชอบกินคุกกี้นิ่มๆมากกว่าคุกกี้แข็งค่ะ24นะคะชอบทำอาหารนะคะแต่ว่าอาหารที่เราทำเนี่ยมักจะกินไม่ค่อยได้นะคะอันนี้จากใจจริงเลยคือแบบสมัยที่แบบอยู่ที่บ้านเนี้ยไม่ได้อยู่คอนโดอย่างเงี้ยที่บ้านครัวมันจะใหญ่หน่อยใช่ป่ะเราก็ทำอาหารกินนู่นนี่นั่นแต่ละอย่างที่ทำนะทุกคนก็คือกินได้อยู่คนเดียวคือแบบพ่อแม่กินก็คือแบบสงสารพ่อแม่อะ ข้อ25นี่อันนี้ครึ่งหนึ่งแล้วอยากให้ทุกคนได้สัมผัสกับ hidden talent ของเรานะคะหรือว่าความสามารถพิเศษที่คิดว่ามีคนบนโลกนี้ส่วนใหญ่น่าจะทำไม่ได้นะคะนั่นก็คือการงอนิ้วโป้ง180องศานะคะจริงๆหลายคนอาจจะรู้แล้วหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะอันนี้0องศาใช่ไหม90องศาใช่ไหมคนส่วนใหญ่แบบเต็มที่ก็จะแบบประมาณแบบ100องศาอะไรเงี้ยที่งอได้แต่เราทำได้180องศาทุกคนเนี่ยทำได้2ข้างด้วยนะนี่เป็นแบบนิ้วโป้งที่แปลกมากซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันเป็นได้ขนาดนี้มันทำนี้ได้ด้วย เอาดีกว่าเดี๋ยวทุกคนจะกลัวไปมากกว่านี้ข้อ26นะคะปุยเมฆเจาะหูครั้งแรกตอนอายุ22ปีค่ะจริงๆก่อนหน้านั้นก็คืออยากเจาะหูมากแต่ว่ากลัวเจ็บอะไรอย่างเงี้ยจนอายุ22แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองโตพอแล้วที่ควรจะต้องเจาะหูเพราะว่าเวลาไปถ่ายละครหรือไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเขาก็จะแบบปุยเมฆอันนี้ใส่ต่างหูอันนี้นะแล้วหนูก็จะต้องแบบสารภาพว่าพี่หนูไม่ได้เจาะหูอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเพื่อความทำงานที่ราบรื่นของพี่คอสตูมนะคะก็เลยต้องไปเจาะหูนะคะเริ่มแรกก็เจาะ2ข้างละอันแต่ตอนเนี้ยงอกมาเป็น4รูแล้วก็คือข้างละ2ทุกคนแต่ว่าข้างเนี้ยเราอ่ะเป็นคนมีขี้แมงวันตรงหูอันนี้อันนึงมันก็เลยเหมือนแบบ เหมือนใส่อะไรสักอย่างเวลามองผ่านๆอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่นะคะเป็นขี้แมงวันก็มีข้างละ2เป็น4รูนะคะโอ๊ยเหนื่อยครึ่งทางเองข้อ27นะคะตอนเด็กๆเราเป็นคนชอบดู AF มากไม่รู้ว่าเด็กสมัยนี้จะรู้จักกันไหมรายการ AF อ่ะแก Academy Fantasiaดูทุกซีซั่นอะไรอย่างเงี้ยความฝันตอนเด็กๆก็คือไม่ได้อยากเป็นนักแสดงไม่ได้อยากเป็นนักร้องไม่ได้อยากเป็นอะไรเลยนะอยากเป็นนักล่าฝันทุกคนก็คือคนที่เข้าการแข่งขันในรายการเนี้ยใน AF อ่ะก็คือเขาจะเรียกว่านักล่าฝันใช่ป่ะนี่ตอนเด็กๆก็มีความฝันอยากเป็นนักล่าฝันแต่ยังไงโตมาพออายุถึงเกณฑ์ที่จะสมัครได้แล้วยังไงเลิกทำไม่มีรายงานนี้อีกความฝันสลายข้อ28นะคะชื่อปุยเมฆสเตอร์เนี่ยทุกคนอาจจะรู้แล้วแต่บางคนอาจจะยังไม่รู้นะคะปุยเมฆสเตอร์นะคะมาจากคำว่า Boyนะคะซึ่งบอยสเตอร์เนี่ยเป็นชื่อฉายานะคะของพี่บอยพิษณุนะคะต้องเล่าก่อนว่าตอนเด็กๆเนี่ยเหมือนเซลล์ขายบ้านอะบอกว่าเนี่ยบ้านข้างบ้านดาราแล้วเราก็แบบเด็กๆเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าดาราอะไรใครอะไรเงี้ยแล้วสรุปก็คือคนที่อยู่บ้านข้างๆเราอะคือพี่บอยพิษณุนั่นเองนะคะตอนเด็กๆอะเหมือนอารมณ์ประมาณว่าเพื่อนอะมีดาราที่ชอบกันใช่ป่ะแต่เราอะไม่มีดาราที่ชอบเลยตอนนั้นอะเหมือนแบบเราอะเป็นเด็กน้อยโลกแคบๆคนหนึ่งที่แบบยังไม่ได้รู้จักอะไรแล้วแบบสมัยนั้นมันไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตหรือว่าคอมอะไรให้เล่นนะทุกคนนึกออกปะแล้วป.3 ป.4อ่ะก็เลยแบบไม่รู้ด้วยหรอกจะชอบใครดีอะไรเงี้ยเราก็เหมือนตอนนั้นก็เลยแบบมาอยู่บ้านข้างๆพี่บอยแล้วก็แบบแอบเห็นหน้าพี่บอยอยู่ข้างๆบ้านแล้วก็เฮ้ยเขาก็หล่อดีนะอะไรเงี้ยแล้วก็เลยกลายเป็นติ่งพี่บอยนะคะมาตั้งแต่ตอนนั้นนะคะตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเมื่อประมาณ10 ปี
โอ้ยเกิน10แล้วเกือบ15ปีแล้วเราก็ด้วยความแฟนคลับนึกออกป่ะเราก็จะเอาชื่อศิลปินตอนนั้นน่ะพี่บอยอ่ะชื่อไฮไฟฟ์ของพี่บอยอ่ะเก่ามากเลยพี่บอยอ่ะเขามีไฮไฟฟ์ชื่อว่าบอยแล้วก็นามสกุลสเตอร์ซึ่งมันก็คือสเตอร์มันก็เหมือนแบบเป็นฉายาของเขาไม่ได้เป็นชื่อเขาอะไรอย่างนี้หรอกเราก็เลยเป็นปุยเมกสเตอร์นะคะแล้วก็พอเติบโตขึ้นมานะคะก็เหมือนใช้คำว่าปุยเมกสเตอร์มาตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบรู้สึกว่าไม่ได้อยากจะเปลี่ยนชื่อนี้นะคะก็เลยยึดชื่อปุยเมกสเตอร์มาเป็นของตัวเองเลยนะคะต้องขอโทษพี่บอยด้วยนะคะที่หนูได้ยึดฉายาพี่มาใช้อย่างถาวรแล้ว ยังไม่ผ่านพ้นจากเรื่อง AF นะคะข้อ29นะคะเราเคยเป็นสาววายมาก่อนนะคะก็คือทุกคนเมื่อก่อนอะ AF8 ชอบนี่มากเต๋าคชาชอบมากตอนนั้นน่ะยังเป็นแค่แบบเด็กนักเรียนธรรมดาแบบยังไม่ได้เข้าวงการไม่ได้ทำงานในวงการอะไรเงี้ยเราดู AF แล้วแบบดูเขาอยู่ในบ้านกันใช่ไหมแล้วก็เห็นเต๋าคชาแล้วก็จิ้นจะเป็นสาววายเลยเต๋าคชาออกจากบ้านก็ไปตามเขาตามงานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็เลยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่แบบเข้าใจฟีลลิ่งของแฟนคลับเวลามาตามเป็นพิเศษเพราะว่าตอนอดีตก็คือเหมือนเคยไปตามศิลปินเหมือนกันเราก็เลยจะแบบเราเข้าใจความรู้สึกเขาแล้วว่ามันเป็นยังไงบางทีแบบไปรอ3 ชั่วโมงได้เจอหน้า3 นาทีอย่างเงี้ยก็มีความสุขแล้วอะ ประมาณนั้นพอได้รู้จักกับพี่คชาก็รู้สึกแปลกๆดีข้อ30นะคะเราเป็นคนเต้นไม่เป็นเลยทุกคนเต้นไม่เป็นแบบไม่เป็นเลยถ้าทุกคนแบบว่าเคยเห็นคลิปใน TikTok ก็คือเต้นไม่ได้นะคะ อยากได้แฟนเก่าเพิ่มมาเอาอีกคนหนึ่งมาก็คือเต้นไม่ได้แต่ทุกคนรู้ไหมว่าเราอ่ะเป็นเชียร์ลีดเดอร์ของโรงเรียนแล้วก็เป็นเชียร์ลีดเดอร์ของคณะงงปะเราเต้นลีดอ่ะเต้นได้นะแต่เต้นแบบเต้นเองทั่วไปเพลง TikTok อะไรเงี้ยเต้นไม่ได้ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมร่างกายมันแบบไม่โคออร์ดิเนตกันอะ แต่ว่าแบบท่าลีดอะไรเงี้ยมันแบบแข็งๆมันแบบอะไรเงี้ย มันก็อาจจะแบบด้วยความที่มันแข็งอ่ะมันก็เลยแบบคนเต้นแข็งๆอย่างเราก็เลยเต้นได้อะไรเงี้ย อยากได้แฟนเก่าเพิ่มมาเอาอีกคนหนึ่งมา ข้อ31นะคะอันนี้มาเข้าเรื่องที่จริงจังขึ้นมาหน่อยแหละสเปคนะคะสเปคมีคนถามเข้ามามากว่าเฮ้ยปุยเมฆนี่สเปคเป็นยังไงคือถ้าเอาตามตรงนะจริงๆจังๆเลยนะก็คือไม่ได้มีสเปคเป็นพิเศษไม่ได้แบบว่าตายตัวว่าแบบเฮ้ยต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นคนที่แบบเข้ากับเราได้อยู่ด้วยแล้วแบบรู้สึกเป็นตัวเองรู้สึกไม่เกรงรู้สึกว่าเขายอมรับในสิ่งที่เราเป็นได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นคำตอบแบบดารามาก แต่ว่าถ้าเกิดแบบว่าเอาเล่นๆแบบเอาลิสต์ในอุดมคติอะไรอย่างงี้ว่าแบบอยากได้แฟนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีอยู่3ข้อด้วยกันนะคะเป็น3ข้อที่แบบถ้าครบ3ข้อนี่แบบถือว่าเข้าเกณฑ์ อันนี้เล่นๆนะทุกคนอย่าดราม่านะข้อแรกนะคะเป็นคนชอบคนแก่กว่าอายุมากกว่าอะไรอย่างงี้ที่แบบว่าดูแลเราได้อะไรอย่างงี้เพราะเราก็เป็นคนแบบขี้อ้อนพอสมควรถ้าเกิดแบบมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยการมีแฟนเป็นผู้ใหญ่กว่ามันก็จะทำให้เราแบบสามารถอ้อนเขาได้มากกว่าไหมทุกคนคิดอย่างนั้นไหมไม่รู้ข้อที่2ก็คือชอบผู้ชายที่ตัวสูงกว่าหนูฟีลแบบว่าอยากแบบเงยหน้ามองอะไรเงี้ยแล้วก็ข้อ3ก็คือชอบผู้ชายที่เล่นดนตรีได้หรือไม่ก็ร้องเพลงเก่งเพราะว่าแบบเป็นคนชอบฟังเพลงชอบดนตรีอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าคนข้างกายเราก็ต้องมีเซนส์ของดนตรีด้วยมันจะได้แบบคุยด้วยกันได้อยู่ด้วยกันได้อะไรเงี้ยถ้าเอาใน3ข้อสุดท้ายนี่จริงจังสุดนะเอาจริงก็เป็นแบบร้องเพลงได้หรือว่าเล่นดนตรีได้อะไรเงี้ยค่ะข้อ32นะคะตกหลุมรักครั้งแรกนะคะคือตอนม.2 ตอนนั้นแบบคุยกับพี่ผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ต่างโรงเรียนแต่ว่าอยู่โรงเรียนใกล้ๆกันอะไรอย่างงี้แล้วก็คุย ช่วงนั้นแบบจีบกันผ่านไอเนี่ยแบล็คเบอร์รี่ทุกคนรู้จักแบล็คเบอร์รี่ไหมนั่นแหละแต่สุดท้ายรักครั้งนั้นก็ไม่ได้สมหวังนะคะข้อ33อกหักครั้งใหญ่นะคะถ้าจะเอาแบบใหญ่มากจริงๆก็2 ครั้งเองมั้งก็เป็นของการตกหลุมรักแรกคนนั้นครั้งหนึ่งครั้งที่2นี่ก็ผ่านมาได้ประมาณสัก 3-4 ปีได้แหละเป็นการอกหักครั้งใหญ่นะคะจริงๆตอนนั้นแบบเวลาเราอกหักเนี่ยเราจะเป็นคนที่เฮิร์ตมากเลยนะเวลาอกหักอะเพราะแบบรักใครอย่างเงี้ยก็จะแบบรักจริงใช่ปะแบบลิเกมาก สตอรี่จะมีการแต่แชร์เพลงเศร้าอินกับการอกหักนิดนึงอกหักไปอยู่สักพักเลยอะนานอยู่ประมาณแบบครึ่งปีอะไรเงี้ยชีวิตแบบกินไม่ได้นอนไม่หลับตื่นมาก็เห็นแต่หน้าเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะทุกคนอยากจะบอกไว้ว่าณวันนั้นอะที่แบบว่าความเสียใจมันมากๆอะก็เสียใจไปเลยเว้ยทุกคนเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะสักวันอะมันจะเบาไปเองเราอะเคยคิดว่ารักครั้งนั้นอะที่เราอกหักมากๆมา 3-4 ปีที่แล้วอะมันเจ็บมากจนที่แบบเราคิดว่าเราจะหายจากการเจ็บครั้งนี้ได้ยังไงวะมันแบบตื่นมาแล้วมันก็เจ็บซ้ำวนไปเจ็บวนไปเหมือนเพลงของลูบี้เทนเจ็บวนไปต้องเจ็บอีกสัก
กี่ครั้งต้องพังอีกสักกี่พลากว่าจะพบคนที่แค่ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าทุกอย่างต้องใช้เวลานะคะพิสูจน์มากับตัวแล้วใครอกหักอยู่ขอเป็นกำลังใจให้นะคะข้อ 34 นะคะเราเคยชอบผู้หญิงค่ะเราเรียนโรงเรียนราชินีใช่ไหมโรงเรียนราชินีก็คือเป็นโรงเรียนหญิงล้วนไปแอบชอบรุ่นพี่คนนึงซึ่งเขาก็ไม่ได้เป็นทอมหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นผู้หญิงธรรมดาปกติตัวเราเองก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันแล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องผิดด้วยนะทุกวันนี้ก็ยังรู้สึกว่ามันก็เป็นความแบบแอบชอบสมัยเด็กแค่รู้สึกว่าก็ชอบคนเนี้ยแล้วตอนนั้นแบบจริงจังมากนะแบบว่าเขาเป็นรุ่นพี่เราใช่ปะก็จะซื้อขนมไปฝากวันละชิ้นอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็ไม่ได้คบหาอะไรกันเป็นแฟนกันนะก็เป็นแบบพี่น้องกันเหมือนเดิมแต่แค่แบบว่าเคยแอบชอบอะไรอย่างงี้ข้อ35นะคะเราเป็นคนที่กลัวผีมากนะคะทุกคนถึงแม้ว่าเราจะเรียนหมอนะคะถ้าเกิดแบบอยู่ในที่ที่ไม่คุ้นเคยแบบไม่ใช่ห้องนอนตัวเองเนี่ยแล้วก็ในห้องอ่ะไม่ได้มีคนนอนอยู่ด้วยไม่ได้มีเพื่อนนอนอยู่ด้วยหรืออะไรเงี้ยจะต้องนอนเปิดไฟทุกคนไม่สามารถนอนปิดไฟได้จริงๆแบบกลัวผีมากแล้วก็ไม่เคยดูหนังผีในโรงเลยเพราะว่านั่นแหละรู้สึกว่าหนังผีในโรงน่ากลัวมากข้อ36นะคะเครื่องสำอางที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือคอนซีลเลอร์ค่ะทุกคนเพราะว่าเราเป็นคนที่ใต้ตาดำมากทุกคนคืออันเนี้ยแบบอาจจะมองไม่ค่อยเห็นว่ามันดำไหมแต่ว่าจริงๆเราใต้ตาดำมากจริงๆเพราะว่าเป็นคนเป็นภูมิแพ้แล้วบวกกับเรียนด้วยนู่นนี่นั่นทำงานนอนน้อยด้วยอะไรเงี้ยยิ่งแบบเพิ่มขอบตาแพนด้าให้เรานะคะก็เลยวันไหนที่ออกจากบ้านโดยที่ไม่ได้ทาคอนซีลเลอร์เนี่ยจะรู้สึกว่าเหมือนตัวเองแก้ผ้าทุกคนคือไม่ได้จริงๆรู้สึกแบบไม่แต่งหน้าได้นะแต่ต้องทาคอนซีลเลอร์นั่นแหละเดี๋ยววันหลังมาทำคลิปรีวิวว่าคอนซีลเลอร์ตัวไหนดีเราใช้คอนซีลเลอร์มาเป็นแบบประมาณ20ยี่ห้อแล้วทุกคนเดี๋ยวจะมาป้ายยานะว่าตัวไหนดีเอาไว้ก่อนคลิปหน้าสปอนเซอร์เข้าได้นะคะ ข้อ37นะคะเราเป็นคนที่เขียนคิ้วไม่เป็นค่ะทุกคนคือตั้งแต่แบบเริ่มโตเป็นสาวมาอะไรเงี้ยไม่เคยเขียนคิ้วเลยแต่งหน้าอะไรเงี้ยก็ทาคอนซีลเลอร์ทาแป้งทานู่นนี่นั่นไม่ได้เขียนคิ้วเลยยังดีที่แบบว่าธรรมชาติก็คือพอมีคิ้วอยู่บ้างแต่แบบไม่ได้เขียนคิ้วเลยเพราะว่าเหมือนแบบจำได้ว่าครั้งแรกเลยที่ลองเขียนคิ้วอ่ะคือตอนม.6 มั้งเขียนคิ้วแล้วเพื่อนเคยทักว่าเขียนคิ้วไม่เท่ากันแล้วก็เลยว่าจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เลยหลังจากนั้นก็เลยไม่เขียนเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าช่วงที่เราไม่เขียนคิ้วอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าล่าสุดก็คือไปสักคิ้วมาแล้วบางๆบอกช่างว่าขอบางที่สุดในชีวิตที่พี่เคยสักมาเลยนะคะก็ได้อันนี้มาก็ถือว่าโอเคอยู่นะทุกคนใช้ชีวิตง่ายข้อ38นะคะเราเป็นคนที่สายตาสั้นมากนะคะเมื่อก่อนเคยสายตาสั้น-800นะทุกคนคือถอดแว่นหรือถอดคอนแทคเลนส์คือเป็นคนตาบอดเลยมองไม่เห็นเลยนะคะแต่ว่าล่าสุดไปทำเลสิกมาแล้วซึ่งชีวิตดีมากทุกคนรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่คุ้มค่าในชีวิตที่ควรทำเห็นชัดเลยอ่ะเหมือนได้โลกใบใหม่ข้อ39นะคะตอนเด็กๆนะคะเป็นเด็กพี่แมนมากทุกคนใส่ชุดอุลตร้าแมนใส่ชุดซูเปอร์แมนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนเด็กๆแบบชอบ Power Ranger อะไรอย่างงี้เพราะว่าลูกพี่ลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยมีแต่เด็กผู้ชายก็เลยต้องเล่นตามเขาเป็นผู้ชายไปหมดเลยอะไรเงี้ยคนอื่นเขาก็จองสีแดงสีน้ำเงินสีเขียวอะไรอย่างงี้เราจองสีชมพูอย่างน้อยถึงเราจะเล่นเป็นแมนแต่ว่าจองสีชมพูเป็นตัวผู้หญิงเดี๋ยวจะแปะรูปที่ตอนเด็กๆใส่ชุดอุลตร้าแมนให้ดูปิ้ง ข้อ40นะคะตอนเด็กๆนะคะชอบสะสมบาคูกันนะคะไม่รู้ว่าสมัยนี้บาคูกันยังหลงเหลืออยู่ไหมแต่ว่าตอนเด็กๆชอบสะสมมากมีเป็นแบบประมาณแบบ40-50 ลูกอะเป็นของเล่นสมัยก่อนมั้งไม่รู้สมัยนี้ยังมีอยู่ไหมข้อ41นะคะทุกเดือนนะคะของปุยเมฆนะคะจะต้องมีวันหนึ่งที่ได้แบบนอนอยู่บนเตียงเฉยๆนั่นคือวันที่ปวดท้องเมนนะคะ เพราะว่าวันที่ปวดท้องเมนเนี่ยคือปวดหนักมากจริงๆทุกคนเพื่อนๆคนไหนที่แบบไม่ปวดอ่ะเขาจะไม่ปวดเลยนะคะแล้วเขาก็จะไม่รู้ว่าการปวดท้องเมนเป็นยังไงแต่ว่าเราอ่ะคือไปตรวจมาแล้วสรุปก็คือเป็นเยื่อบุมดลูกอ่ะเจริญเข้าไปในชั้นกล้ามเนื้อมันเลยทำให้เราอ่ะปวดประจำเดือนมากกว่าปกติอะไรเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกว่าอยากสนับสนุนให้มีกฎหมายแรงงานนะคะให้ผู้หญิงทุกคนนะคะหยุดงานได้ประมาณ 1-2 วันต่อเดือนด้วยเหตุผลเรื่องปวดท้องเมนนะคะจริงๆทุกคนเรื่องปวดท้องเมนนี่เป็นอะไรที่แบบทรมานมากแล้วมันแบบทำงานไม่ได้อะเราเคยแบบปวดท้องเมนจนต้องแบบเรียกรถพยาบาลมารับแบบเปิดวอวิวมันปวดขนาดนั้นเลยปวดเหมือนแบบเพนสกอร์10ก็คือจะตายแล้วเราคือได้เพนสกอร์ประมาณ9เลยอะตอนที่แบบปวดหนักๆอะคือไม่ไหวจริงๆทุกคนข้อ42นะคะเราเป็นคนที่ชอบให้ทุกคนอะเรียกเราว่าปุยเมฆมากกว่าเรียกว่าหมอจริงๆมันมีเหตุผลของมันอยู่ก็คือเราอะอยากให้คนอื่นเรียกเราว่าปุยเมฆเพราะว่าไม่อยากรับบทเป็นหมอตลอดเวลานึกออกปะแต่จริงๆเข้าใจทุกคนนะที่แบบทุกคนเรียกเราว่าหมออะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีมันก็แบบเรียกมานานแล้วอะไรเงี้ยเมื่อก่อนอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากให้เรียกว่าหมอเพราะว่าเรายังไม่ใช่หมอเลยมันแค่นักศึกษาแพทย์อะไรเงี้ยแต่ว่าทุกวันนี้
นี้ก็อีกไม่กี่เดือนจะจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจได้ว่าทุกคนจะเรียกหมอปุยเมฆอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าถามว่าใจจริงอยากให้เรียกว่าอะไรอยากให้เรียกว่าปุยเมฆมากกว่าเพราะว่าบางคนแบบว่าเรียกหมอเฉยๆอย่างเงี้ยแบบเราก็แบบเรียกใครแบบหมอไหนแล้วก็รู้สึกว่าปุยเมฆไม่ได้อยากสวมบทเป็นหมอตลอดเวลาคือบางทีเราเป็นนักแสดงอะไรอย่างงี้เราก็อยากจะเป็นนักแสดงเราก็ไม่ได้อยากให้ทุกคนมามองว่าเราเป็นหมอที่แสดงอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็อยากให้ทุกคนมองเราว่าเราเป็นนักแสดงที่กำลังทำการแสดงอยู่เรามาร้องเพลงก็อยากให้ทุกคนมองว่าเราคือนักร้องไม่ได้มองว่าเราเป็นหมออะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเราก็อยากทำหน้าที่เต็มที่ในส่วนอื่นที่นอกเหนือเกี่ยวกับหมออะไรอย่างเงี้ยให้มันเต็มที่ของในเวของมันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นแค่แบบกิมมิคเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ไม่ซีเรียสทุกคนก็เรียกหมอต่อไปก็ได้ค่ะเอาจริงแบบทุกวันเนี้ยก็คือถ้าเกิดบางทีเรียกปุยเมฆก็คือแบบโอเคหันแต่ว่าถ้ามีคนพูดคำว่าหมอขึ้นมาปุ๊บจะหันควับเลยนะจริงๆเขาไม่ได้เรียกเราเขาเรียกหมออื่นอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนว่าในไมซ์เซตในหัวมันถูกเซตไปว่าทุกคนเรียกเราว่าหมออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบอยากรณรงค์ให้ทุกคนนะคะเรียกว่าปุยเมฆนะคะรณรงค์ ข้อ 43 นะคะถ้าย้อนกลับไปในวัยเด็กได้นะคะก็อยากจะไปบอกปุยเมฆในวัยเด็กนะคะว่าอยากให้ปุยเมฆในวัยเด็กนะคะเป็นคนมั่นใจในตัวเองเพราะว่าตอนเด็กเราเป็นเด็กที่ไม่มั่นใจในตัวเองเลยเว้ยทุกคนอารมณ์ประมาณว่าไม่ได้มีรูปร่างหน้าตาที่เป็นตรงกับ beauty standard มากนักอะไรเงี้ยก็เลยทำให้กลายเป็นเด็กที่แบบไม่มั่นใจในตัวเองคืออันนี้แบบไม่ได้อ้างเลยนะแต่รู้สึกว่ามันเป็นความเคยชินจริงๆว่าแบบตอนเด็กๆแบบเราไม่มั่นใจในตัวเองเรารู้สึกแบบเราอยากห่อตัวเองไว้ไม่อยากให้ใครเห็นเราเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่ตรง beauty standard แล้วในสมัยนั้นนะเรื่องของรูปร่างหน้าตาอะไรเงี้ยเหมือนทุกคนแบบให้ความสำคัญในเรื่องเนี้ยเวลาโรงเรียนแบบเลือกใครจะไปเป็นตัวแทนทำอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะเลือกไปแต่แบบเด็กที่หน้าตาดีๆหรืออะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้ดราม่านะแต่แค่รู้สึกว่าแบบมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทุกคนควรจะตระหนักได้ว่ามันทำให้เด็กบางคนที่เขาแบบว่าเขาอยู่ในจุดที่แบบไม่มีใครหันไปมองอะไรเงี้ยเกิดความไม่มั่นใจขึ้นได้อะไรเงี้ยเราก็ติดความไม่มั่นใจนั้นมาตั้งแต่ตอนนั้นนั่นแหละ แล้วก็แบบพอโตขึ้นมาก็แบบถึงแม้จะมั่นใจตัวเองมากขึ้นแล้วแต่บางทีก็แบบติดบุคลิกหลังค่อมอะไรเงี้ยซึ่งก็อยากแก้เหมือนกันแบบพยายามจะเดินหลังที่ตรงขึ้นแต่ว่าเวลาเผลอมันก็ลงมาอยู่เหมือนเดิมทุกทีทุกคนก็เลยแบบว่าถ้าเกิดย้อนกลับไปในตอนเด็กๆได้อยากจะบอกปุยเมฆตอนเด็กๆว่าให้มั่นใจในตัวเองการที่เรามีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงสุดท้ายแล้วมันก็คือตัวเราและเราดีในแบบของเราได้ข้อ 14 นะคะเราเป็นคนที่เกลียดการออกกำลังกายมาก 45 นะคะเราเป็นคนที่ดำน้ำได้นานมากทุกคนตอนเด็กๆที่โรงเรียนมีแข่งกีฬาสีใช่ปะแล้วก็คือมันจะมีเกมกีฬาอยู่กีฬาหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราเล่นเก่งมากคือว่ายน้ำท่าปลาดาวมันไม่ใช่การว่ายน้ำมันเป็นการแบบอยู่ในน้ำแบบนอนลอยตัวอย่างเงี้ยอยู่ในน้ำแบบความหน้าลงไปกับน้ำแล้วถ้าเกิดใครที่แบบดำน้ำอยู่แบบลอยก้มหน้าอย่างเงี้ยได้นานที่สุดคนนั้นจะชนะก็คือเราได้เหรียญทองทุกปีเลยเว้ยแบบแชมป์ระดับชั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบดำน้ำนานมีใครดำน้ำได้นานมาแข่งกันนะคะข้อ 46 นะคะศิลปินวงโปรดตลอดกาลของปุยเมฆนะคะก็คือวงโปเตโต้นะคะเอาจริงทุกคนเรามีความฝันอีกอย่างหนึ่งความฝันอันยิ่งใหญ่เลยซึ่งรู้สึกว่าอาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้ในชีวิตนี้ก็คือเราอยากร่วมงานกับโปเตโต้ นั่นแหละแค่นั้นเลยข้อ 47 นะคะคอนเสิร์ตที่รู้สึกว่าสนุกที่สุดในชีวิตนะคะก็คือคอนเสิร์ต G19 นะคะเป็นคอนเสิร์ตที่รวมศิลปินจีนี่เรคคอร์ดอะไรเงี้ยก็คือเป็นแนวเพลงที่ชอบอยู่แล้วอย่างที่เกริ่นมาตั้งแต่คำถามแรกๆว่าชอบเพลงร็อกนะคะก็คอนเสิร์ตนั้นจำได้ว่ายืน9 ชั่วโมงทุกคนยืนที่ราชมังคลาคนเยอะมากแบบเป็นหมื่นๆคนกลับบ้านตอนเที่ยงคืนรู้สึกแบบอิ่มเอมแบบไม่เหนื่อยเลยเหมือนได้เติมพลังงานอะไรบางอย่างแบบมีแรงในการที่จะทำอะไรต่อไปอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า G19 เป็นคอนเสิร์ตในความทรงจำอีกอันนึงที่แบบให้พลังงานเราได้เยอะมากแล้วก็หวังว่าโควิดหายจะมีเทศกาลดนตรีแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะคะอยากไปดูอีกนะคะข้อ 48 นะคะซีรีส์ที่เราชอบมากนะคะก็คือ Stranger Things กับ Gotham นะคะอย่าง Gotham เนี่ยคือมี100 ตอนนะแต่ดูจบแล้วก็ดูจบในช่วงระยะเวลาอันสั้นมากๆด้วยชอบมากๆอยากให้ทุกคนลองไปดูกันนะคะ2เรื่องนี้สนุกจริงๆข้อ 49 นะคะลักษณะนิสัยของปุยเมฆนะคะก็เราเป็นคนที่แบบขี้เกรงใจคนอื่นมากจนบางทีแบบว่าเวลาทำงานอะไรอย่างเงี้ยเราจะเป็นคนที่แบบชอบลงมือที่จะทำเองมากกว่าการไปขอความช่วยเหลือคนอื่นถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรงจริงๆอะไรอย่างเงี้ยพอรู้สึกว่าเกรงใจเป็นคนขี้เกรงใจมากๆแล้วก็เป็นคนที่เวลาทำงานเนี่ยถ้าตัดสินใจว่าจะลงมือทำอะไรไปแล้วเราจะเป็นคนที่จริงจังมากแล้วก็อีกอย่างนึงนะคะก็คือเราเป็นคนที่จริงใจกับคนที่เรารู้จักมากๆอย่างเช่นเพื่อนพี่น้อง
หรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดแบบให้ใจไปแล้วคือแบบให้ใจ100%เลยนะแบบให้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบหวังดีให้ทุกอย่างข้อ50นะคะข้อสุดท้ายนะคะเราเป็นคนที่ขี้เกียจมากทุกคนคือทุกคนจะชอบคิดว่าเราต้องเป็นคนเก่งแน่เลยต้องเป็นคนแบบขยันมากๆแน่เลยถึงแบบว่าเรียนหมอไปด้วยทำงานไปด้วยทำทุกอย่างไปด้วยได้แต่จริงๆแล้วทุกคนเราจะบอกว่าเราเป็นคนที่ขี้เกียจมากแบบความขยันในการอ่านหนังสือคือเป็น0นะทุกคนเพราะเราอ่านหนังสือน้อยมากจริงๆไม่ดีนะทุกคนไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีเลยแต่เราแค่จะมาแก้ข่าวกับทุกคนว่าเราเป็นคนที่ขี้เกียจมากแล้วเราก็เป็นคนที่ไม่ได้ขยันขนาดนั้นที่กำลังใกล้จะเรียนจบมาถึงทุกวันนี้ได้ก็คือมูเตลูค่ะทุกคนนับถือพระพิฆเนศทุกคนแล้วก็คือแบบขอพรพระพิฆเนศแล้วก็คือแต่จริงๆนะทุกคนคือแบบว่าตั้งแต่เรานับถือพระพิฆเนศมาเรารู้สึกว่าชีวิตเราแบบไปได้ดีในหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะอันนี้แค่มาเล่าต่อสู่กันฟังเพราะว่าเป็น facts about ปุยเมฆใช่ป่ะแล้วก็จะบอกว่าเราเป็นคนหนึ่งที่นับถือพระพิฆเนศโอ้ไม่ใช่คนขยันนะทุกคนเป็นคนขี้เกียจมากๆจริงๆแต่ว่าที่ผ่านมาได้เพราะโชคช่วย ครบ50 facts about ปุยเมฆไปแล้วนะคะก็เหนื่อยมากๆนะคะทุกคนตอนนี้คอเคอนี่คือแห้งไปหมดแล้วนะคะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะทำให้ทุกคนนะคะรู้จักปุยเมฆมากขึ้นนะคะแล้วก็สัญญานะคะว่าปีนี้จะกลับมาทำคลิปให้มากขึ้นนะคะทั้งเพลงแล้วก็ทั้งวิดีโอนะคะยังไงก็ฝากทุกคนนะคะกดไลค์คลิปนี้นะคะแล้วก็กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ปุยเมฆไว้ด้วยนะคะใครที่อยากให้ปุยเมฆทำคอนเทนต์อะไรนะคะก็คอมเมนต์มาในข้างล่างนะคะแล้วก็เดี๋ยวมีเวลานะคะแล้วก็จะทำให้ทุกคนดูกันนะคะฝากช่องปุยเมฆสเตอร์ไว้ด้วยนะคะทุกคนสัญญาว่าจะกลับมาแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะทุกคนไว้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย